ผมมี Data Table ซึ่งมี4คอลัมน์นะครับมีคอลัมน์ Invoice Number Product Quantity และ Cost รายละเอียดใน Data Table ก็จะมี Invoice แล้วก็ Product อย่างเช่น Invoice 2401จะมี Product อยู่2ตัวก็คือ Apple กับ Banana โดยที่ Apple มีจำนวน100 Banana มีจำนวน100แต่ Cost ตรงนี้ครับมันเป็น Cost ของทั้ง Invoice หมายความว่าทั้ง Invoice เนี้ยมันมี Cost อยู่ 10,000ดังนั้น Cost ของ Apple มันจะต้องเป็นแค่ครึ่งเดียวเพราะว่ามันมี100 Cost ของ Apple ก็ต้องกลายเป็น 5,000 Cost Banana ก็กลายเป็น 5,000ลักษณะเดียวกันกับ2406 Invoice นี้ Cost ของมันทั้ง Invoice ก็คือ 6,000 แต่ว่า Cost ของ Coconut ก็คือ300ตรงนี้นะครับก็คือ300จาก600ดังนั้น Cost ของ Banana มันจะต้องกลายเป็น 3,000 เดี๋ยวเราจะมาหากันครับว่าการหาคอลัมน์ allocate cost ตรงนี้ใน Power Query จะทำยังไงผมโหลดข้อมูลเข้ามาอยู่ใน Power Query แล้วนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้อง sum ตาม Commercial Invoice ก่อนนะครับก็คือ Invoice 2401นะครับเราต้องหาจำนวนรวมก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ก็คือตรงนี้นะครับ200ส่วน2406นะครับก็จะเป็น600นะครับอันนี้เป็น200นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น600จำนวนรวมนะครับจากนั้นเราเอา2ตัวเนี้ยหารกันนะครับมันก็จะได้ค่าที่เอาไว้หารเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักจากนั้นเราจะเอาค่านั้นนะคูณด้วย cost ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ cost ของแต่ละรายการ product แล้วนะครับผมจะใช้ตัวฟังก์ชัน group by นะครับผมเลือก invoice number นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ group by ตาม invoice number แล้วไปที่ home แล้วก็ group by ตรงนี้นะครับผมเลือกเป็น all row นะครับแล้วก็ชื่อคอลัมน์ผมตั้งชื่อเป็น all row เหมือนกันกดโอเคตอนนี้เรา group by เรียบร้อยแล้วก็ข้อมูลใน all row ก็คือทุกคอลัมน์ตามข้อมูลเมื่อสักครู่ก็คืออย่างเช่นตัวนี้เป็น N2401มันก็จะโชว์ทุกคอลัมน์ของ N2401มาอยู่ตรงนี้นะครับ2406ก็เช่นกันนะครับ Table นี้มันก็จะโชว์เฉพาะ Invoice 2406ทีนี้เรากลับมาแก้ตัว M code กันนิดหนึ่งนะครับผมจัดให้มันดูง่ายขึ้นนิดหนึ่งผมเอาตรงนี้นะครับเคาะลงมาข้างล่างแล้วก็ตัวนี้ข้อมูลนะครับช่วงนี้นะครับท่อนนี้มันเป็นข้อมูลของการระบุ type ในคอลัมน์ต่างๆใน table นะครับตอนนี้เรายังไม่ใช้นะครับผมขอลบทิ้งไปก่อนแล้วก็ผมลองกด enter ตอนนี้ได้ข้อมูลเหมือนเดิมนะครับข้อมูลไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็ผมจะสร้างคอลัมน์อีกคอลัมน์หนึ่งผม copy ส่วนนี้นะครับแล้วก็คอมมาแล้ว Ctrl V แล้วผมตั้งชื่อว่าเป็น total quantity นะครับแล้วก็กด enter ผมจะได้คอลัมน์ชื่อ total quantity ขึ้นมาอีกหนึ่งคอลัมน์โดยที่ข้อมูลในคอลัมน์นี้ของแต่ละโลนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นข้อมูลของแต่ละ invoice อย่างเช่นบรรทัดนี้เป็น2401 table นี้ก็เป็น2401ด้วยซึ่งคอลัมน์ quantity ตรงนี้ครับกับ all row ตรงนี้มันจะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราใช้ encode ตัวเดียวกันก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับทีนี้ใน quantity ตรงนี้นะผมจะไม่เอาคอลัมน์อื่นผมจะเอา quantity คอลัมน์เดียวนะครับผมก็จะไปแก้ตรงนี้โดยใส่ระบุเป็นเอา
ชื่อ qty quantity เฉยๆนะครับกด enter ตอนนี้นะครับได้มาแล้วว่าเป็นคอลัมน์ quantity โดยมันเปลี่ยนเป็น list นะครับอันนี้มีอยู่100บวก100เป็น200นะครับแล้วก็ตัวนี้เช่นกันเป็น600นะครับ100 200 300รวมเป็น600ทีนี้เวลาเราเขียนลักษณะนี้ครับการอ้างอิงสามารถเอาเครื่องหมาย underscore ออกได้ให้เหลือแต่ชื่อคอลัมน์นะครับมันสามารถละไว้ได้ผมลองกด enter ข้อมูลไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับทีนี้เราจะเอาตัวนี้นะครับหาผลรวมของ list นี้นะครับคำสั่งที่ใช้นะครับก็คือ mcode ชื่อ list.sum นะครับผมพิมพ์ list.sum วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดครอบตัวนี้ไว้แล้วก็ enter ตอนนี้เราได้ total quantity มาแล้วของแต่ละรายการนะครับ2401เท่ากับ200แล้วก็2406เท่ากับ600ถัดมานะครับเราก็กระจายตัวนี้นะครับกระจายตัว all row ออกไปโดยที่กดที่เครื่องหมายนี้นะครับแล้วก็ผมเอาตรงนี้ออกนะครับเพราะว่ามันถามว่าจะใช้ original column name as prefix หรือเปล่านะครับเราเราไม่ใช้ผมติ๊กออกไปนะครับแนะนำนิดนึงนะครับกรณีอย่างเนี้ยมันจะมีโหลด more อยู่ตรงนี้นะครับแนะนำให้กดด้วยเพราะว่าบางครั้งถ้าเกิดว่าจำนวนคอลัมน์มันเยอะๆตัว preview ตรงนี้นะครับมันจะมองไม่เห็นทุกคอลัมน์แต่เผอิญเคสเนี้ยคอลัมน์มันน้อยนะครับมันมีแค่4คอลัมน์มันเลยเห็นหมดทีนี้ผมจะ expand เฉพาะ product quantity และ cost นะครับไม่เอา invoice number เพราะว่า invoice number เรามีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมเลือกแบบนี้แล้วก็ผมกดโอเคเราได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะสร้างคอลัมน์เพิ่มเติมเพื่อคำนวณนะครับผมไปที่ add column แล้วก็ผมไปที่ custom column ตรงนี้คอลัมน์ที่คำนวณผมตั้งชื่อว่าเป็น allocate cost นะครับขอโทษครับต้องตั้งชื่อคอลัมน์ด้านบน allocate cost ทีนี้การคำนวณในคอลัมน์นี้นะครับมันจะต้องเอาอะไรนะเดี๋ยวนะครับเอา quantity หารด้วย total quantity นะครับแล้วก็คูณกับตัว cost เดิมนะครับแล้วก็โอเคตอนนี้เราได้คำตอบของเราแล้วนะครับคอลัมน์นี้โดยที่ quantity ของ invoice ใบแรกก็คือ100กับ100นะครับ total cost ของมันก็คือ10,000มันกระจายกลายเป็น5,000บวก5,000 invoice ตัวที่2นะครับ total cost มันคือ6,000มันก็จะกระจายเป็น1,000 2,000 3,000นะครับทีนี้คอลัมน์นี้เราไม่ใช้นะครับเราก็ลบทิ้งคลิกขวา remove column ได้เลย